วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับมาชมร้านกาแฟเรนทรีนะครับซึ่งเป็นร้านกาแฟที่แบบชิลๆนะครับเป็นฟีลลิ่งบ้านไม้นะเขาเปิดนะครับก็จะเห็นว่า 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับเป็นเมนคอร์สนะครับก็ร้านกาแฟเปิด 7 โมงครึ่งถึง 11 โมงนะครับบรรยากาศในร้านก็เจ้าของร้านมีบิ๊กไบค์นะครับเป็น Ducati Scramble นะครับตัวนี้ตัวคาเฟ่สวยโคตรๆนะครับอันนี้ถูกใจมากนะครับแล้วก็ทางร้านเนี่ยเขาก็จะเป็นร้านชิลๆคลาสสิกเป็นแบบฟิลบ้านไม้นะครับอันนี้ผมอยากเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆที่เดินทางไปเที่ยวเมืองกาญแล้วจะต้องผ่านตัวอำเภอบ้านโป่งนะก็แวะร้านเขาได้นะจิบกาแฟก่อนออกลุยที่จะไปโซนเมืองกาญนะครับก็เป็นร้านอยู่ตรงข้ามเทศบาลท่าผานะครับเดี๋ยวดูภาพต่อไปนะครับต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ร้านค่อนข้างชิลมากผมก็เลยไม่อยากจะพูดสดๆนะครับนี่ตรงข้ามเทศบาลอันนี้ท่าผานะครับคือทางซ้ายที่รถวิ่งผ่านไปก็จะวิ่งเข้าสู่เมืองกาญนะครับบรรยากาศในร้านก็จะเป็นแบบบ้านไม้คลาสสิกนะครับแล้วก็มีกาแฟหลากหลายเมนูนะครับรวมถึงอาหารกินอิ่มเติมพลังที่นี่แล้วก็ลุยกันต่อได้ครับที่เหลือก็ให้เพื่อนๆชมภาพบรรยากาศของทางร้านเขาแล้วกันนะครับผมโอ้โหอุ๊ยเฮ้ยเมื่อกี้ทำไมประตูมันดึงเองวะเพราะผมมือมาจับแม่งอย่างนี้เองเว้ยนี่ก็มารีวิวนะกาแฟเป็นไงบ้างครับพี่2 คนดีเวลาเมื่อกี้นะเฮ้ยอันนี้นะครับเพราะเป็นนี่เป็นห้องแบบ private นิดนึงครับวันนี้คนน้อยนะครับนี่แล้วก็มานั่งโดกาแฟในนี้ได้นะครับจะเรียกเด็กอะไรตอนกลางวันจะบ้าไงโอ้โหบ้าครับผมตรงนี้ก็ตรงข้ามตรงกับอบตใช่ไหมเทศบาลครับผมโอเคครับผมจบการรีวิวอย่างรวดเร็วมาเที่ยวกันเองนะครับนี่เลี้ยวขวาคือมาเส้นวัดพระบาทวิ่งมานิดนึงมันจะมีปั๊มน้ำมันบางจากของข้างของวัดอินทนินที่มองอยู่นะจะมีมุมให้เราหลับพักผ่อนได้นะครับนี่สบายครับผมประมาณนี้นะเรนคอฟฟี่ครับผมแวะมาได้หน้าเทศบาลท่าผาน้ำโป่งครับผมว้าว